วันนี้อูวินเทจนะครับจะมาบุกการาจพี่หนูนินจริงๆเดี๋ยวว่าข้าทำอีกเอพิโซดนึงดูการาจเขาเพราะการาจเขาเยอะมากแต่วันนี้อยากจะมาแรปอัพเรื่องรถแรลลี่911 Safari Tail ของพี่หนูนินนะครับที่เรา cover ตั้งแต่สนามแรกก็แข่งจนกระทั่งไปถึงตอนที่ชื่ออะไรนะบริษัททัททิลมาเทสรถของเขานะครับไปดูกันครับอูวินเทจ Power by Tross Midas Window Film สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถึงการาจของพี่หนูนินแล้วนะครับเราได้ไปดูรถคันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมนี่ลื้ออยู่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าทำไมลื้ออยู่เป็นรถแข่ง Porsche คันแรกของเมืองไทย Rally ครับ พาร์ททั้งหมดเป็นของทัททิล ครับ แล้วก็เราก็ไปดูตอนที่แข่งจบปีที่บริษัททัททิลมา ครับ เทสรถให้มาเช็คนู่นเช็คนี่นู่นนี่นั่นแล้วก็พอหมดซีซั่นพี่เลยลื้อนี่พี่เป็น F1 ทีมป่ะคืออย่างนี้คือก่อนอื่นต้องเริ่มต้นก่อนว่าวันแรกที่คิดเอารถคันนี้มาทำนะครับรถคันนี้มันอยู่ในรูปทรงของ Roof Yellowbird นะครับสิ่งที่ผมทำก็คือผมถอดฝากระโปรงออกผมถอดฝาท้ายออกนะครับแล้วผมก็คิดว่าเราจะทำรถคันนี้เป็นรถท่องเที่ยวคือแบบคืออยากได้รถท่องเที่ยวแบบประเภทอย่างที่เราไปกันเนี่ยบางทีไปถึงปุ๊บไปเจอทางไม่ดีไปเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นในใจคิดไปซื้อเต็นท์ที่เป็นเต็นท์ที่วางไว้ข้างหลังรถได้แล้วก็เอาออกมากางนอนได้ก็คือเหมือนกับแบกเต็นท์ทัวริ่งจริงๆเอาแบบพวกคุณขับคาเยนไปผมก็ขับคันนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบออกทำนองนั้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมไปงาน Dust Travel ด้วยความรู้สึกแบบนั้นจริงเหรอพี่จริงครับวันเปิดตัวงาน Dust Travel เพื่อนเต้นก็โทรมาตามบอกว่ามาเอารถมาโชว์หน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็จริงๆรถอ่ะมันยังวิ่งไม่ได้มันเพิ่งติดเครื่องเช้าวันนั้นเลยนะติดเครื่องเช้าวันนั้นผมก็เรามีเทรลเลอร์อยู่เรายกขึ้นเทรลเลอร์เราเอาคาเยนลากไปดีกว่าใช่ไหมทีนี้พอลากไปถึงงานเสร็จปุ๊บเอาเพื่อนๆก็บอกว่าเดี๋ยวมีงานเปิดตัวรถแรลลี่ใช่ไหมแล้วก็ถามใครเป็นประธานก็นี่ไงอู๋เต้นเป็นประธานเปิดตัวรถแรลลี่ผมก็มีผ้าคลุมรถพอดีเลยก็เอาผ้าไปคลุมรถไว้แล้วก็กะจะเปิดตัวก่อนงานเราจะได้มีแค่พวกเราแล้วก็สนุกกันเองทีนี้พอเปิดตัวปั๊บคุณเต้นพูดขึ้นมาคำแรกเลยหนูนินทำรถแรลลี่จะแข่งใช่ไหมตามด้วยคุณอู๋บอกว่าเฮ้ยพี่ทำมาขนาดนี้แล้วต้องแข่งชิมซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยรถมันยังไม่พร้อมที่จะไปแข่งแต่ว่าวันนั้นด้วยความเซเว่นทรายกันหมดแล้วนะวันนั้นเนี่ยก็จริงๆมันต่อยไม่ได้แล้วไทป์เซเว่นทรายทุกคนทรายเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นรถท่องเที่ยวแต่ว่าพอความเป็นจริงแล้วเนี่ยมาถึงจุดที่ลูกผู้ชายฆ่าได้อย่าไม่ได้อะเนาะโอ้โหพี่ขนาดนั้นมันเหมือนกับแบบพวกผมโดนใช้เป็นข้ออ้างขนาดนั้นเลยอยู่ต่อหน้ากล้องแล้วก็ถามว่าตกลงแข่งใช่ไหมตกลงแข่งใช่ไหมปีนี้แข่งใช่ไหมอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าผมแข่งครับปีนี้ชื่อรายการยังไม่รู้เลยวันนั้นน่ะทีนี้พอกลับมาเสร็จปุ๊บทีมงานก็ตกใจกันหมดเลยเพราะว่ารถมันไม่ได้พร้อมแข่งไปตรวจสภาพยังไงก็ไม่ผ่านก็ต้องมาลื้อทำกันเวลาก็เหลือน้อยแล้วเพราะแข่งมันมีนาใช่ไหมเริ่มต้นจากพี่เอบอกว่าเฮ้ยรถทรงแรลลี่แล้วมันต้องมีสติ๊กเกอร์ดิพี่เอที่นั่งอยู่นู้นใช่นั่นคนนั้นทีมเมทผมนะก่อนไปงานพี่เอบอกว่ารถมันต้องมีสติ๊กเกอร์มันไม่เป็นรถแรลลี่ไม่ถูกผมก็โทรหาพี่กลมาถึงใช่ไหมก็ออกแบบลายกันติดกันตอนนั้นผมก็แบบยังไงก็ต้องสิงเลมอนโซดาถูกป่ะรถเรามาสีเหลืองแล้วมันก็มันได้หนึ่งสีแล้วพี่ทำงานบริษัทอะไรนะผมทำงานบริษัทสิงห์เอสเตทครับเป็นบริษัทลูกของบริษัทบุญรอดบิวลี่ครับก็เลยเผอิญเลยต้องเลมอนโซดาเราก็ต้องตอนนั้นเนี่ยมันลงตัวเพราะมันซ่ามัน
จัด มันซ่า จ้าน สีเสือใช่หมด มันสดชื่นมันไปอยู่กลางฝุ่นแล้วมันจะแบบ เดี๋ยวพี่นี่ขายของแล้วพี่ ไม่ใช่มันเรื่องจริงครับ แต่ไม่เป็นไรผมยื่นขอสปอนเซอร์สิงห์มาแล้ว โอเคมันคือเรื่องจริง ว่าเราก็ต้องเป็น Product ที่มันสดชื่นและเข้ากับไลฟ์สไตล์ ถูกไหมครับ เราไปอยู่ในที่ outdoor เราไปเล่น extreme game รักษาสุขภาพด้วยเพราะน้ำตาลศูนย์ มันคือภาพลักษณ์ของสิงห์เลมอนโซดา ครับ นะครับผมก็บอกว่าพี่กรณ์เอาลายสิงห์เลมอนโซดานะพี่กรณ์ก็ตัดเสร็จปุ๊บจะติดแล้วก็คืนนั้นแกก็ถามผมบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีชื่อนักแข่งด้วยดิลาลี่อ่ะผมใส่ชื่อคุณไปแล้วอ่ะแล้วใครเป็นโค้ดไดเวอร์ เนเป็นใคร ผมก็บอกก็พี่นั่นแหละ แล้วก็สนามหนึ่งเราก็ไปแข่งกันสนามนั้นเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่ารถก็อย่างที่มันเป็นนะครับเครื่องเกียร์ก็สแตนดาร์ดเนาะเราก็ไปวิ่งยังไม่ได้มีการปรับแต่งให้เป็น Rally Spec จริงๆยังอันนั้นยัง Touring Spec อยู่ใช่เป็น Touring Spec เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปขับผมก็รู้สึกว่ารถมันก็ขับง่ายดีเนาะผมว่านะอาจจะแบบรีแลกซ์แล้วก็ไม่เครียดแล้วเราไม่ได้หวังอะไรแต่เข้าที่1แต่พอจบเนี่ยผลออกมาผมเข้าที่1 overall เลยเหรอของคลาสสิก3 รุ่นเพราะว่าเราแบ่งกันใช่ไหมครับขับ4ขับ2แล้วก็คลาสสิกใช่ไหมคลาสสิกก็จะมี 3.0 3.1 3.2 ผมลงรุ่น3.2 ซึ่งมันเป็นรุ่น Open แต่ผมดันเข้าที่1 overall ของคลาสสิกก็ทุกคนก็ลงมาแสดงความยินดีพอถึงสนาม2ไปแข่งเนี่ยอย่างแรกเลยคือผมเนี่ยไม่ได้ซ้อมเพราะว่าเวลาไม่มีแล้วก็เราก็รถก็เพิ่งเสร็จก็ไปสนาม2เลยโอ้โหขับไม่ได้ทุกอย่างมันน่ากลัวไปหมดเลย1 2 3 4 5เข้ายังไงวะเฮ้ยโหใส่5ไม่ได้คือจากไอ้ที่เราแค่เกียร์3มันเป็น5คือตอนนี้มันต้องไปอยู่ที่เกียร์5เกียร์4ต่ำสุดก็คือเกียร์3เพราะว่าเกียร์มัน close มากผมก็ขับไม่ได้แต่ก็ประคองแล้วก็เกียร์5ก็เข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเข้าพยายามลงผิดเกียร์ผิดอะไรไปหมดเลยสนาม2ก็ยังโชคดีอยู่ก็คือเข้าที่2 overall แล้วก็เข้าที่2ในรุ่นก็พอสนาม2ก็ถือว่าก็ยังรักษาตำแหน่งได้ดีเพียงแต่ว่าต้องเรียนรู้วิธีการขับรถใหม่คะแนนมันยังมาดีอยู่แหละใช่ก็ที่1ที่สนาม1สนาม2เนี่ยมาดีเลยทีเนี้ยเราก็เตรียมตัวกันเต็มที่ทำรถระหว่างทางพอไปแข่งสนาม3ชีวิตเปลี่ยนเกิดมาเนี่ยไม่เคยขับรถในน้ำที่ขังสูงครึ่งแข้งแล้วไปเต็มแข้งเลยแล้วพอไปเสร็จปุ๊บไอ้เราก็แบบโอ้โหแบบโหน้ำมันขึ้นแบบเต็มที่เลยนะเหมือนที่เราดูในคลิปกันแล้วก็พอเสร็จแล้วปุ๊บพอขี้โคลนขึ้นมาปั๊บบนกระจกปุ๊บผมก็บอกพี่กรณ์ปัดน้ำฝนดิพี่กรณ์ก็เหยียบปัดน้ำฝนปื้ดมามองไม่เห็นอะไรอีกต่อไปแล้วเลยเพราะมันเป็นโคลนไปแล้ว ผมดึงจนที่ปัดน้ำฝนหักในรถก้านปัดน้ำฝนนะผมจะดึงฉีดน้ำด้วยผมจะปัดน้ำฝนด้วยคือคนขับทำได้เนก็ทำได้นะแต่สักพักหนึ่งน้ำมันรั่วมาจากหลังคาฟุบมาใส่เพสโนตพี่กลบอกไปเองแล้วกันหาไม่เจอแล้ว จอดปุ๊บถึงเพราะว่าผมได้ที่2ใช่ป่ะเวลาของคนที่ได้ที่1มันก็ขึ้นแล้วไงที่กระดานผมแพ้เก่งไป3 นาทีเฮ้ยพี่หลงเปล่าไม่หลงรุ่นเดียวกัน3 นาทีไม่น่านะพี่มันเยอะมากนะเยอะมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าที่ผมบอกว่าผมไปเร็วล้อมันฟรีทิ้งหมดเลยไงแล้วพอมาดูคลิปคือเก่งเขาใส่เกียร์สูงแล้วเขาตอนที่แบบขี้โคลนมันเยอะๆส่วนของผมรถอยู่กับที่ปื๊ดโหสับเกียร์อย่างเลยรถอยู่กับที่แบบค่อยๆไปประสบการณ์ไม่มีเลยใช่ไหมรถเลอะมากคนขับก็เละเนก็หงุดหงิดเพราะว่าเพสโนตเปียกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไปต่อยังไงเข้ามาถึงก็โอ้ยสนุกมากพอสนาม4ไปก็เรียกได้ว่าเราต้องประคองแล้วคือขับให้จบยังไงก็ได้ที่2ในรุ่นแต่เผอิญว่าเก่งเขาได้ที่1ในรุ่นแล้วเขาได้ที่1 overall ด้วยเขาเลยขึ้นไปรับ
ตำแหน่งเดียวที่1 overall ก็เลยเลื่อนที่ 2 ในรุ่นขึ้นมาเป็นที่ 1 ในรุ่นผมก็เลยได้ที่ 1 ในรุ่นเก่งได้ที่ 1 overall พอเสร็จเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องทำเป็นรถที่พร้อมแข่งจริงๆก็คือเป็นรถเครื่อง 3.0 ซึ่งมีเครื่องอยู่แล้วเป็นคาร์บูเรเตอร์ คือเพราะ 3.0 เนี่ยมันจะเป็นสเปคที่พี่ไปแข่งข้างนอกได้ใช่ครับแต่ว่าไอ้ที่เราแข่งอยู่เราใส่โมเทคไม่ใช่ 3.5 ก็เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยเลยไม่ได้แข่งสนามแรกเพราะว่ารถไม่เสร็จเป็นชิ้นๆอยู่แล้วก็จะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องผ่านขั้นตอนผ่านการทำมันต้องมีถูกต้องการ recording ไว้ถูกต้องครับเพื่อที่จะเอาไปยื่นใช่ครับตอนขอ FIA ใช่ก็เลยกลายเป็นตอนนี้ก็จะกลายเป็นรถที่เราทำแล้วก็ถ้าเราทำได้สำเร็จเราก็จะได้ certification ที่จะไปแข่งที่ East Africa ได้เลยและเป็น privateer ทีมแรก privateer คือทีมเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ทีมโรงงานทีมส่วนบุคคลทีมส่วนบุคคลไปดูรถกันพี่ไปดูรถกันดูรถหน่อยพี่ที่โชว์มีอะไรบ้างแบบผมอยากขอเริ่มต้นจากด้านหลังรถก่อนคือพื้นฐานรถแข่งเนี่ยมันต้องมาจาก solid ถูกต้องถูกไหมพี่ชัสซีเนี่ยเดิมทีที่ผมไปแข่งผมไม่ได้สปอร์ตชัสซีเลยรถบ้านอ่ะเป็นรถบ้านล้วนๆเลยที่ใส่โรเกตเข้าไปซึ่งมันก็แข็งแรงมากเพราะว่าเราอาจจะมีโรเกตช่วยหรืออะไรก็สุดแล้วแต่เพราะมันเป็น Porsche แต่พอตอนเนี้ยสิ่งที่เราต้องมานั่งทำก็คือว่าเบื้องต้นก่อนจุดที่สำคัญที่สุดหลังจากบอดี้ที่มันแข็งแรงแล้วคือการป้องกันคือแผ่นรองใต้พื้นที่เราคุยกันว่าต้องสกิดถลายไปเลยในสนามแรกใช่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังแต่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ข้างหลังเพราะข้างหลังเนี่ยมันจะรับแรงเพราะว่าแรงกดของเครื่องที่อยู่ด้านหลังเวลาที่เดินคันเร่งท้ายมันจะลงเพราะฉะนั้นเวลาที่ลอยแล้วเราเดินคันเร่งเนี่ยคือไอ้สกิดเพลทด้านหลังเนี่ยมันต้องแข็งแรงมากผมนึกว่าพี่เอาไว้บินแล้วตอนลงตอนลงก็สำคัญแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยต้องอย่าลืมว่าปอร์เช่น้ำหนักมันอยู่ข้างหลังใช่เพราะฉะนั้นการป้องกันเครื่องการป้องกันแข้งเครื่องเนี่ยคือสำคัญที่สุดจะเห็นได้ว่าผมนำมาดูเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวที่เชื่อมเพื่อที่จะมาต่อกับไอ้ขารับคือเรารถแรลลี่เนี่ยคนที่ไม่เคยแข่งรถแรลลี่จะไม่เข้าใจว่ามันต้องมีเพลทหนากันหัวกันท้ายคือเวลาพี่ลงคนแล้วไถฟืดไปเลยเนี่ยเป็นสกีไปเลยเป็นสกีเลยถูกฉะนั้นมันต้องรับน้ำหนักรถได้ทั้งคันจริงๆไม่ใช่เอามาแปะกันหินกระแทกถูกโอเคมันก็เลยมีขานี้ซึ่งแบบมันก็ต้องมีขานี้เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับอันที่2เนี่ยก็คือถ้ามองด้านหลังนะครับด้านหลังเราเรียกกันว่าบันไดมันจะเป็นเหมือนกับขาบันไดลงมาเนี่ยเพื่อหลบเครื่องลงมาเนี่ยแล้วก็จะมาเป็นแผ่นข้างล่างเพื่อรองรับไอ้ตรงนี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันทัดทิวเขาพูดบอกว่าถ้าทำตรงนี้ไม่ดีมันจะทะลุขึ้นไปเลยเวลากระแทกด้านท้ายเพราะว่ามันจะเป็น4จุดซึ่งเป็นโหลดแบริ่งรับน้ำหนักขึ้นมาถูกต้องอันนี้เราก็ต้องขึงเรียกได้ว่าขึง4จุดเนี้ยให้แข็งแรงทีเนี้ยสำหรับรถปอร์เช่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือท่อทอร์ชันบาร์ที่เสียงไอ้เครื่องวัดนี่มันดังตลอดเวลาก็คือท่อทอร์ชันบาร์ใช่ไหมครับท่อทอร์ชันบาร์เราก็ต้องเสริมความแข็งแรงด้วยการเชื่อมเหล็กเข้าไปซ้ายขวาแล้วก็ที่สำคัญคือโลบาร์ของรถเนี่ยมันจะลงมาเอื้อมย้อยลงมาทะลุตัวถังลงมายันไว้ในกรณีที่ทุกอย่างแรงบิดของช่วงล่างหลังเนี่ยมันอยู่ที่ท่อนี้อย่างเดียวเลยแล้วท่อนี้เนี่ยมันก็ออกมาที่สวิงอาร์มหลังด้วยเพราะฉะนั้นสวิงอาร์มหลังของเขาเนี่ยดูดิคือเป็นกระดูกสันหลังของข้างหลังนั่นแหละใช่สวิงอาร์มหลังของเขานี่ก็คือแบบโอ้โหดามมาอย่างแบบเต็มที่เลยคือเรียกได้ว่ามันต้องรับแรงกระแทกได้อย่างดีครับเนี่ยเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยจุดยึดทุกอย่างเขาค่อนข้างแข็งแรงมากๆแล้วก็หนักนะครับทีเนี้ยพูดถึงด้านหน้ารถนิดหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยที่นี่ยังเห็นรอยสปอร์ตอยู่เลยนะสิ่งที่เปลี่ยนไปถ้าอู๋จำได้รถโดยปกติแล้วเนี่ยรูเนี่ยจะเป็นรูแล้วถังน้ำมันมันจะห้อยลงมาอยู่ข้างล่างประมาณนี้ถูกไหมครับตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ละเราปิดรูนี้ไปแล้วดันถังน้ำมันขึ้นไปเลยแล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยจะเป็นถังเซฟตี้ไปอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นรูนี้ปิดพอปิดไปเสร็จปุ๊บมันก็ต้องดามความแข็งแรงของจุดยึด
ทอร์ชันบาร์หน้าแต่ก่อนมันเป็นริ้วเป็นครีบเป็นอะไรมันก็จะมีการ ใช่ แบร์โหลดที่ดีกว่า รูอันนี้เดิมทีก็จะเป็นรูที่เป็นพัดลมเป่าลงมาแผงแอร์ ใช่ อันนี้พวกนี้ก็ต้องปิดไปหมดใช่ไหมครับ ไม่มีแอร์แล้วเหรอพี่ ไม่มีแล้วครับ จะไหวเหรอ ต้องไหวครับ โอเค จะเห็นได้ว่าเนี่ยจุดยึดแผ่นก็จะต้องถูกดามทั้งข้างบนและข้างล่าง ฮะ แล้วสิ่งที่แปลกปลอมมาเนี่ยก็คือ ขานี่พี่ ขาอย่างเงี้ย คืออะไร อันเนี้ยมันคือขายึดซึ่งเดี๋ยวพอขึ้นไปข้างบนจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ดามไว้กับตัวถังตรงนี้ แต่ว่าข้างบนมันจะมีแป๊บตันวิ่งข้ามด้านบนมาอีกฝั่ง แล้วก็ยึดกับผนังด้านบน คือจุดเนี้ยคือจุดที่สำคัญที่สุด คือที่เราบอกว่าเรายึดไอ้แผ่นสกีของเราเนี่ย เพราะสกีเนี่ยมันจะอยู่สูงอย่างนี้แล้วมันจะตกท้องช้างที่ตรงนี้ เพื่อป้องกันระบบกับไอ้แหลกพวงมาลัยของเราเพราะฉะนั้นจุดนี้4จุด เนี่ย 4จุดเนี้ย ฮะ คือ4จุดที่เรียกได้ว่าสำคัญมาก เพราะว่าจุดเนี้ยคือจุดเดียวกันที่ขึ้นไปยึดข้างบนจะเป็นฐานของโรบาร์ ข้างๆเท้าพี่เลย ใช่ข้างบนเนี่ยจะเป็นฐานของโรบาร์ ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็คือเป็นโน้ตฮาวที่เขาส่งมาให้ว่าเดิมทีเราก็เอาแปะขึ้นไปนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่อย่างที่เห็นรอยสปอร์ตทั้งคัน นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราเอารถลงมาดูข้างบนกันดีกว่า เดี๋ยวพี่คุยเรื่องสายไฟกับออยล์คูลเลอร์ก่อนสายไฟดูดีมากอ่ะ ครับก็เราไหนเราจะทำเป็น FIA สเปคไม่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นงานของทัพฮิลเป็นงานรถแข่งเลยที่เขาใช้แข่งทุกคันเขาใช้สายไฟเซตนี้เขาใช้ระบบควบคุมเป็นอนาล็อกหมดเลยรถเนี่ยคือจะเข้าแคตตากรีของคลาสสิกคาร์ได้เนี่ย1เครื่องจะต้องเป็นเครื่อง 3.0 ไม่เกิน 3.0 นะครับ2ต้องเป็นคาร์บูเรเตอร์3ต้องเป็นอนาล็อกคือมีกล่องควบคุมมีโมเทคมีอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยด้านข้างก็ต้องเจาะทำกล่องเพิ่มมาเพื่อติดออยล์คูลเลอร์ที่รับลมจากข้างหน้าเข้าไปส่วนด้านหน้านี้ก็จะต้องดามเพิ่มเพื่อที่จะมีหงอนไอ้ที่ต้องขย่มกันอ่ะมันจะมีคราวนี้หงอนเดิมของผมจะเป็นหงอนสั้นเพราะผมจะทำเป็นรถท่องเที่ยวตอนนี้พอจะแข่งจริงแล้วเนี่ยหงอนมันต้องอ้อมเพราะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมามันจะไม่โดนออยล์เดี๋ยวผมให้คนหยิบหงอนออกมาให้ดูคือที่เวลารถแรลลี่มีอะไรเยอะเนี่ยคือมีจุดสำคัญที่มันต้องป้องกันใช่ครับอันนี้คือมันจะอ้อมมาออยล์คูลเลอร์พังปอก็จบอ่ะใช่มันจะอ้อมมาแล้วมันจะอ้อมมายึดถึงจุดนี้เลยครับเนี่ยด้านหลังเห็นไหมโอ้มันจะมีเหล็กตันไอ้นี่ก็เนี่ยคือเหล็กตันออกมาเพื่อมารับหงอนนะครับพี่จะไปบู๊กับใครคือเราอันนี้คือต้นไม้ล้วนๆต้นไม้ล้วนๆที่มันกินไฟหน้าพี่ไปเหรอใช่เดี๋ยวคราวนี้ดูหงอนนิดนึงเราจะเอารถลงมาเดี๋ยวเราเอารถลงมาแล้วเราค่อยเอาหงอนมาเสียบให้ดูที่ผมบอกว่าผมจะเป็นรถท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นน่ะไอ้หงอนหน้าของผมก็จะเล็กและสั้นแค่นี้ใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่มีออยล์คูลเลอร์ข้างหน้าไม่มีอะไรที่จะต้องกันมันออยล์คูลเลอร์ติดรถเดิมเนี่ยมันก็อยู่แบบเกือบถึงล้อหลังล้อหน้าปลอดภัยแล้วมันปลอดภัยอยู่แล้วไงมันยังไงก็เข้าไม่ถึงนั้นก็แย่แล้วแต่พอตอนนี้เราย้ายออยล์ไปไว้ข้างหน้าสุดของรถนะครับจากหงอนข้างหน้าหงอนกันชนที่มันสั้นๆเนี่ยมันไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปเต็มสูบก็คือเป็นแบบนี้นะครับก็คือเสียบเข้ารูเหมือนเดิมเข้ารูหน้าแชสซีที่เราดามความแข็งแรงเอาไว้ส่วนด้านข้างเนี้ยก็จะมีน็อตยึดเข้ากับแป๊บขาข้างๆรถเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าคือไอ้ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่คือกันในกรณีที่เราไปเกี่ยวอะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยออยล์คูลเลอร์เรารอดอะไรก็ตามสุดแล้วแต่เนี่ยออยล์คูลเลอร์เรารอดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยคือมันก็รอดยากชิ้นนี้เราทำเองหรือชิ้นนี้ทัพฮิลทำเองครับทำเองเพราะอันนี้มันก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะต้อง made to fit to the car เราก็เลยทำเองแล้วผมก็เลยทำให้ขาเนี้ยมันเท่ากันเพราะในกรณีที่เราสวอปได้สลับใส่กันได้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เป็นลุคแบบ F1 นี่พี่เปลี่ยนหัวนะใช่ไหมเราก็เปลี่ยนหัวได้คราวนี้เดี๋ยวผมพาลงมาละรถลงมาละ
พามาดูก่อนว่าจากด้านหลังนะครับอันเนี้ยก็ยังเป็นแบบเดิมของเขาไอ้จุดสำคัญที่สุดเนี่ยของด้านหลังของรถเนี่ยมันคือที่ลากในกรณีที่เราติดอันเนี้ยผมได้ใช้มาหลายหนแล้วหรือต้องขึ้นไปขย่มหรือขึ้นไปยืนแล้วก็ขย่มมันจะมีมือจับอยู่นะครับในกรณีที่เวลาเราไปแอฟริกาแล้วเราติดหล่มมากๆเนี่ยเขาจะลงมายืนบนนี้แล้วก็ขย่มแต่จุดสำคัญที่มันต้องมีคือเขาไว้ลากเวลาที่เราจิ้มเข้าไปอยู่ในอะไรก็ตามออกไม่ได้ติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหนื่อยทีนี้ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหูยึดเนี่ยตรงเนี้ยนอกจากสปอตแล้วเนี่ยเราทำเขาเป็นแบรกเก็ตมาสวมเพื่อเสริมความแข็งแรงเข้าใช่เพราะไม่งั้นมันเป็นแผ่นเดียวเครื่องใช่มันเป็นแผ่นเดียวมันไม่ได้เป็นกล่องขนาดนี้ใช่อันนี้ก็เสริมความแข็งแรงเข้าไปนะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นอยู่ก็คือพวกสายไฟต่างๆพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นสายไฟรถแข่งเราก็เอามาจากทัททิวทั้งหมดนะครับอันนี้มอเตอร์สปอร์ตเทรดหมดเป็นหัวหมุนจอยเข้าหมดพี่ไอ้ตรงเนี้ยหัวโชคเนี่ยปกติแต่ก่อนเราทำมันเนี่ยเราเสริมไอ้ตรงนี้อันนี้เขาไม่ต้องเพราะเขาใส่เข้าไปทั้งหัวเลยถูกไหมคืออย่างนี้ครับเนื่องจากว่าถ้าเป็นรถกันชนย่นปกติแล้วที่เขาต้องเสริมตรงนี้กันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปใช้เป็นคอยล์สปริงพันโหลดมันจะไปลงตรงนั้นแต่ว่าของเราเนี่ยยังเป็นทอร์ชั่นบาร์อยู่เพราะฉะนั้นโหลดอันตรงนี้เนี่ยก็เลยไม่ได้มีอะไรมากนอกจากยึดหัวโชคไว้เท่านั้นเองแต่ว่าตัวที่ทำหน้าที่ที่เราไปเสริมกันเต็มที่เลยอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากท้ายรถเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ารถแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาภายในรถตะกี้เนี้ยที่เราคุยกันนะครับว่าที่บอกว่าความสำคัญของมันเนี่ยอันนี้พี่ใส่เข้าไปแล้วผมหยิบมาใส่ให้ดูว่าคือเขาจะนอกจากไอ้ซุ้มล้อแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวที่แข็งแรงเพื่อป้องกันออยล์คูลเลอร์พี่แต่ไอ้กล่องออยล์คูลเลอร์พี่นี่ก็ทุบไม่เข้าแล้วนะแต่ว่าในกรณีที่เราจริงเกี่ยวอะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสมากเลยที่มันจะเสียบเข้าไปถึงออยล์ได้พี่ออยล์คือแม่งข้อบักเอกมากอ่ะใช่เขาก็จะกันนี่คือสิ่งที่เราก็ต้องย้ายจุดยึดใหม่เพื่อที่จะลงมาต่ำเพื่อที่เขาจะมานี่พี่ย้ายจุดยึดแชสซีตรงนี้เลยเหรอใช่เพื่อที่จะให้ลงมาเพื่อกันตรงนี้ให้ได้ใช่ของเดิมเนี่ยมันจะลอยอยู่มันจะแต่ว่าความกว้างเท่าเดิมเพื่อที่จะสลับของเดิมที่เมื่อกี้พี่บอกถูกต้องเราก็ใส่ได้ทั้ง2อันนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นรูยึดกันชนนะครับออยล์คูลเลอร์สิ่งที่แปลกเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยพื้นเนี่ยถูกปิดไปแล้วพอพื้นถูกปิดเนี่ยยางอะไหล่จะถูกซ้อนกันอยู่2เส้นอยู่ตรงนี้พี่กติกามันเส้นเดียวไม่ใช่เหรอสำหรับSafari Rally ต้อง2เส้นครับนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากช่วงล่างเราเนี่ยมันเป็นช่วงล่างของ Safari Rally ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยผมเวลาแข่งผมต้องเติมน้ำมันเต็มถังตลอดเพื่อให้น้ำหนักคือตอนแรกเนี่ยผมไปเนี่ยผมรินน้ำมันเอาเท่าที่จำเป็นต้องใช้เลี้ยวไม่เข้าหัวมันไม่จิกเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเราได้น้ำหนักตามที่โชคมันถูกเซตมาไงโอเคแล้วก็จริงๆแล้วน้ำหนักจากถังน้ำมันที่มันหายไปเนี่ยมันก็จะแทนที่ด้วยยางอะไหล่2เส้นแล้วก็อันเนี้ยก็คือถังเซฟตี้ที่บอกว่าสร้างมาเพื่อที่จะเอามาใส่จุดสำคัญของมันเนี่ยก็คือเขาก็จะต้องมีฝาเพื่อเปิดอะไรครับเนี่ย inspect วันผลิต FIA อย่างเงี้ยนะครับผู้ผลิตคือใครผลิตเมื่อไหร่ผู้ผลิตคือหนูชยานินเนี่ย valid up เนี่ยมันจะ valid ถึงแค่ October ปี 28เท่านั้นเองคือจริงๆเนี่ยคนไม่รู้เนี่ยนึกว่าไอ้เนี่ยคือถังเซฟตี้ไม่ใช่นี่คือเปลือกของถังเซฟตี้ถังเซฟตี้จริงๆคือเนี่ยที่ดูเป็นยางๆอยู่ข้างในเนี่ยอันเนี้ยคือถังเซฟตี้จริงๆถูกอันนี้คือมันจะคือเป็นเซลล์ที่เขาบอกว่าเขาเรียกนะอะไรนะ anti rupture cell ใช่ไหมที่มันจะยุยี่แบบอยู่ในทรงไหนก็ตามแต่น้ำมันจะไม่มีวันออกมาแล้วก็ที่สำคัญคือปลายทางปลายสายจะต้องมี one way valve stop เป็น quick release เพื่อปลดเพื่อยกถังน้ำมันออกได้ง่ายอย่างเงี้ยคือที่ทำเนี่ยพี่ฟังดูเหมือนเพิ่มน้ำหนักหลายจุดแต่ว่าจริงๆน้ำหนักก็มีความสำคัญคือไม่ใช่ว่ารถแข่งเอาเบาอย่างเดียวถูกครับมันต้องมีการบาลานซ์น้ำหนักที่ถูกต้องหัวท้ายถูกต้องเซตให้เข้ากับโชคถูกต้องคือถึงบอกว่า
ผมพูดหลายทีแล้วเวลาแต่งรถเนี่ยแบบบางทีแต่งรถอะยังไงมันก็สู้โรงงานไม่ได้เพราะเราคิดไม่ได้เท่ามันจริงๆ ใช่แล้วเขาผ่านการเทสผ่านการอะไรมาเยอะแยะไปหมดแล้ว จากจุดแม่แรงของผมก็มาไว้ข้างหน้าตามเขาเลยอันนี้ก็เป็นแพทเทิร์นตามเขาระบบน้ำมันก็จะมีปั๊มติ๊ก2ตัวปั๊มติ๊กตัวหนึ่งเนี่ยจะแปลกมากเป็นปั๊มติ๊กปกติของเราแล้วมันจะมีปั๊มติ๊ก heavy duty นะครับปั๊มติ๊ก heavy duty เนี่ยเขาจะใส่ปั๊มตัวใหญ่ขนาดนี้เลยไว้ตรงนั้นแล้วก็จะวิ่งมาปุ๊บจะมี one way valve แล้วก็จะมีสวิตช์ด้านในว่าถ้ามันสตาร์ทเมื่อไหร่คือในกรณีที่ถังน้ำมันเรามีสิ่งสกปรกแล้วปั๊มนี้ตันปั๊มนู้นเนี่ยก็จะดึงดันให้ได้เปิดยังไงก็ตามมันจะฟันไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้เศษเนี่ยจนแหลกละลายแล้วก็ดันไปข้างหลังให้ได้มันจะไปเจอเรกูเลเตอร์เพื่อควบคุมแรงดันเข้ากับคาบูอีกทีหนึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเซฟตี้ว่ารถคันนี้จะมีจบแน่ๆสายคันเร่ง2สายตลอดเวลาสายหนึ่งขาดสลับอีกสายหนึ่งใส่ได้เลยสายคันเร่งนะครับน้ำมันปั๊มตัวหนึ่งปั๊มติ๊กตัวหนึ่งตายปั๊มติ๊กอีกตัวหนึ่งจะเป็นซุปเปอร์ปั๊มติ๊กที่เรียกได้ว่าแบบดันแหลกอ่ะแล้วก็ไปคุมด้วยดึงดันไปจนได้แหละเรกูเลเตอร์อีกตัวหนึ่งด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ามันก็จะหายไปเยอะพอสมควรที่ไอ้3ก้านนี่ทำใหม่ใช่ไหมใช่ครับไอ้3ก้านเนี่ยของเดิมมันไม่มีนะมันคือตัวที่จะปิด4ก้าน5ก้านโอ้โหมันจะเป็นตัวปิดแผ่นสีขาวบางหินบางโคลนใช่คืออันนี้ก็จะเป็นสูตรของทางทัตทิวเขาคราวนี้เรามาดูภายในนะครับว่าอย่างแรกเลยก็คือขาเบาะจะต้องเป็นฟิกซ์นะครับแล้วก็อันนี้คือเลื่อนไม่ได้ละเลื่อนไม่ได้ละก็ดีแล้วพี่ผมเห็นพี่บินผมว่าพี่อย่าเลื่อนเลยนะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือดับเพลิงโลเคชเอาอันไหนก่อนเอาโลเคชก่อนแล้วกันคือโลเคชเนี่ยคือเนื่องจากว่าประตูผมเป็นประตูไฟเบอร์แล้วนะครับคือริชาร์ดก็บอกว่าเชื่อไอเหอะว่าอยู่ต้องเอา X ขึ้นมาสูงเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าไหนๆต้องทำใหม่แล้วเนี่ยเราขอทำเป็นสเปคทัชทิวเลยได้ไหมซึ่งเขาก็น่ารักมากที่เขาส่งแบบมาให้และเป็นแบบ FIA approve สิ่งที่แตกต่างระหว่างรถแข่ง FIA approve ระหว่างรถคลาสสิกกับรถสมัยใหม่อย่างแรกเลยก็คือโลเคชของรถคลาสสิกจะห้ามเชื่อมเข้ากับเสา A เสา B อ้าวเหรอถูกต้องเนี่ยจะเห็นได้ว่าของผมลอยทั้งคันผมก็จะถามพี่อันนี้คือห้ามเชื่อมนะครับเราจะมาแตะกับเสา B ได้ด้วยน็อตเท่านั้นนะครับเพราะว่าในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาเปิดไอ้นี่ได้ไงรถคลาสสิกเนี่ยเขาก็กลัวเขาก็คือตัดเปิดเลยเปิดหลังคาได้รถคันนี้เดิมเคยมีซันรูฟเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีปัญหาว่าโลเคชผมเนี่ยมันจะเตี้ยลงมาแล้วหัวผมจะติดเพราะว่ามันต้องมีพื้นที่ให้อุปกรณ์ของซันรูฟแต่ตอนนี้เราก็ปิดหลังคาไปเรียบร้อยแล้วให้น้ำเข้าแทนอันนี้ก็จะเป็นปล่องรับลมนะครับแล้วก็โลเคชอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับว่าจุดยึดที่เมื่อกี้เราไปดูใต้รถกันใช่มันจะขึ้นมาแล้วมันจะเชื่อมกันอยู่ภายในปล่องนี้เติมตรงนี้ด้วยนะเนี่ยใช่เติมเนื้อหมดเลยนะครับข้างหลังตรงกลางนั่นคือที่พี่บอกว่ามันย้อยแล้วไปเจอข้างล่างถูกไหมพี่อันเนี้ยคือจริงๆแล้วเราก็แบบตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะดูจากแบบก็ไม่เข้าใจต้องถามเขาบอกว่าจุดสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือมันจะต้องลงไปซัพพอร์ตอยู่กับไอ้แอ็กเซลตรงกลางที่ร้อยแกนทอร์ชั่นบาร์ด้านล่างแล้วก็ขึ้นมารับอยู่กับรถอันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เรียกได้ว่าช่วงล่างมันเสถียรแล้วก็แชสซีมันก็แข็งแรงด้วยนะครับจุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องทำใส่เข้าไปก็คือถังดับเพลิงแบบออโต้เดิมทีเนี่ยเราแข่งกันเราก็ใช้ถัง3ถังนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไฟบังคับของ FIA คือต้องมีถังออโต้1ถังแล้วก็ถังธรรมดาอีก2ถังนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่า panel switch ทั้งหลายคันนี้ขับซ้ายคันนี้ขับซ้ายก่อนนะนี่คือเกจของที่พี่ดูเวลาขับแต่ก่อนเนี่ยคอนโทรลทั้งหมดไปอยู่ฝั่งนู้นให้พี่กดตอนนี้เนี่ยก็จะเลื่อนมาเช่นคนขับก็จะปรับไบอัสเบรกได้
แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นเปิดขึ้นมาเป็น ignition แล้วก็อีกทีหนึ่ง start นะครับแล้วก็ปั๊มจะเห็นได้ว่าปั๊ม1ปั๊ม2ที่เมื่อกี้เราคุยกัน ใช่ ว่าถ้าเกิดปั๊ม1เดี้ยง ปั๊ม1ธรรมดา เปิดปั๊ม ปิด 2 เปิดปั๊ม2นะครับแล้วก็พวกนั้นก็จะเป็นสปอตไลท์รายละเอียดต่างๆผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดมากแล้วเดี๋ยวมีที่เหยียบที่เท้าของพี่กลอีกจากจุดเนี้ยเราไปรับลมจากหน้ารถเข้ามาแล้วก็มีปล่อยลมให้คนขับ2รูเพราะฉะนั้นเกณฑ์น้ำมันเราจะหายไปแล้วเขาเอาเกณฑ์น้ำมันไปให้เนดูแล้วแล้วก็ด้านซ้ายคือสำหรับไฟสำหรับปั๊ม1ด้านขวาคือไปไฟสำหรับปั๊ม2นะครับแล้วก็อุปกรณ์มีช่องใส่วิทยุด้วยคุณเน่งไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นช่องใส่สำหรับอุปกรณ์ดับเพลิงออโต้นะครับจะเป็นกล่องของมันจะใส่ต้องโชว์ไว้เพราะว่ามันจะมีวันที่มันจะมีอะไรอย่างเงี้ยของผมจำได้ไอ้ที่เป็นของไฟฟ้าของเราใช่นะครับแล้วก็เบรกก็จะเห็นได้ว่าเดิมทีผมก็ทำไว้ง่ายๆผมเดินเป็นสายอ่อนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็เดินเป็นสายจริงสายแข็งนะครับเพราะว่าก็ตามสเปคเขาทำแบบนี้เราก็ทำตามเขาแบตเตอรี่ก็เหลือลูกเล็กนิดเดียวอยู่ด้านในแอร์ก็ไม่มีแล้วสาธุนะครับแล้วจะเห็นได้ว่าอย่างเนี้ยอย่างตัวโลเคชเนี่ยมันก็เข้าถึงจุดยึดที่สำคัญของความแข็งแรงของบอดี้เลยคืออันเนี้ยมันไปเชื่อมกับไอ้ท่อนข้างล่างที่ไปรับสกิทเพลทเลยถูกไหมพี่ถูกครับคือมันเหมือนมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างข้างบนกับข้างล่างก็เลยถึงได้บอกว่าไหนๆเราทำทั้งทีแล้วเราก็ทำแล้วก็ไปให้สุดทางเลยไปให้สุดครับเรามาดูช่วงล่างกันพี่อันนี้คือช่วงล่างกับอันนี้ผมยกช่วงล่างหน้ากระแหลกมาให้ดูนะครับว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยแหลกพวงมาลัยเขาก็จะเป็นเรชิโอพิเศษของเขานะครับแล้วก็ไอ้ความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะถูกเชื่อมเพิ่มเข้าไปกำลังดูอยู่ว่าข้อทอร์ชั่นบาร์ก็จะใหญ่กว่าเดิมเยอะมากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูเนี่ยจุดพวกนี้มันคือเนี่ยเห็นไหมสปอตเชื่อมหมดเลยนะครับโชคพี่นี่มันดูโหดมากโชคอันนี้ที่นี่คือ1ปีของการใช้งานนะครับมันก็สามารถที่จะเย็นได้ขนาดนี้แต่ว่าโชคพวกนี้มันจะเป็นโชคที่เหมาะสมกับรถคลาสสิกนะครับมันจะไม่มีอะไรสมัยใหม่อยู่ในโชคแต่ว่ามันซิมเปิลมากแล้วมันก็สามารถที่จะเซอร์วิสหน้างานได้หัวนี่เป็นแบบออฟเซ็ตค้างด้วยนะไม่ต้องตั้งคือค้างไปเลยเพราะว่าแรลลี่มันกระแทกเยอะถึงตั้งเยอะเดี๋ยวแบบเซอร์กิตถูกแล้วก็อันนี้ก็ปาดใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบเรียกได้ว่าโชคเนี่ยถ้าเกิดมีสแปร์เนี่ยจะเห็นได้ว่าเบ้าเนี่ยเขาจะปาดซ้ายขวาไว้เลยก็คือเบสิคลี่เนี่ยจะเห็นเนี่ยอันนี้ของผมอ่ะมันเขียนข้างขวาอันนู้นก็เขียนข้างขวาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันใส่ซ้ายขวาได้คือเผอิญอันเนี้ยตอนที่เขาส่งมาเขาก็หยิบคือที่นู่นเนี่ยมันก็ไม่ได้พิถีพิถันในการส่งของเท่าไหร่ไงคือตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยมันเขียนมาขวากับขวาแล้วมันใส่ได้ยังไงเขาบอกไม่มันโชคมันใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ต้องห่วงมันเตรียมมาแล้วเราก็เลยไม่ได้ลบก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับก็มีโชคมีซับแท้งแล้วก็ช่วงล่างหลังก็อย่างที่บอกว่ามันก็การทำแบบนี้มันการทำให้ใช้สลับซ้ายขวาได้มันทำให้สแปร์น้อยลงด้วยถูกไหมถูกอันนี้ก็เนี่ยครับทุกอย่างถูกดามมาหมดเลยสวิงอาร์มหลังเมื่อสักครู่ที่อู๋ถามไอ้5ก้านเนี่ยคืออะไรเพราะว่าสแตนดาร์ดไม่มีใช่คือ5ก้านเนี้ยจุดสำคัญก็คือมันคือความแข็งแรงที่เราจะต้องใช้แผ่นพลาสติกเหนียวที่จะไปยึดข้างใต้มันอย่างนี้ฟังก์ชันมันคือบังโคลนฟังก์ชันคือกันหินกันอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกิ่งไม้ดีดเข้ามาอะไรที่มันจะดีดใส่เข้าไปที่รถได้นะครับมันก็ทำไมต้องเป็นพลาสติกแข็งอ่ะอย่างนี้มันเป็นแบบเหล็กเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรมันไม่ดีกว่าเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้ของทัตทิวผมก็ทำตามเขามันคงยึดได้แอบสอบแรงกระแทกอะไรได้นะใช่แต่นี่ก็ดูขู่ขาพอสมควรนี่ก็คือผ่านงานมา1ปีก็ผ่านงานมาแล้ว1ปีนะครับโอ้นี่ไงทรายเซยเลยเนี่ยจริงๆมันต้องเงาแบบนี้ใช่ไหมครับข้างในนี่แบบแต่ข้างในเนี่ยตอนนี้เป็นแบบด้านไปแล้วเนี่ยตรงนี้ยังเงาอยู่เลยเห็นไหมโอเคอันนี้อยู่ในซุ้มใช่อยู่ในมีเป็นคนปิดมีบางคนปิดใช่ครับโอเควันนี้ได้ความรู้เยอะมากพี่แล้วก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่เคยรู้ทั้งที่จริงๆก็ผมก็ทำรถแข่งมา
ตามพี่มาเกือบ20 ปีเนี่ย ใช่ คือมันโลกเปลี่ยนอ่ะมันหนึ่งมันไม่เหมือนเซอร์กิตสองทุกอย่างมันมีเหตุและผลที่รับกัน แล้วก็อย่างที่เรารู้กันอยู่จะให้เบาท่าเดียวหรือหนักท่าเดียวมันไม่โอเคมันต้องบาลานซ์ใช่ แล้วก็คันนี้ก็ผมคิดว่าที่สุดแล้วในประเทศไทยนะที่นะ ขอบคุณครับ น่าจะเต็มสุดแล้วล่ะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยความฝันที่ผมฝันที่สุดเลยคือ ถ้าสมมุติว่างานส่วนใหญ่ของรถคันนี้มันทำโดยคนไทยนะครับเขาส่งโน้ตฮาวมาให้เราสร้างมันขึ้นมาแต่คนเชื่อมคนตัดคนไทยถูกต้องเพราะฉะนั้นผมก็ภูมิใจว่ารถทำในเมืองไทยแล้วเป็นรถคันแรกของทัตทิวที่ทำนอกโรงงานทัตทิวนะครับแล้วเจ้าตัวถึงได้แบบปีที่แล้วหลอนมากมาขับถึง2 ครั้งอ่ะใช่ไหมครับว่าจริงๆเขาบีซี่นะเขาไม่ได้แบบว่างๆนั่งขายของคือเขาก็แข่งด้วยแต่เขามานี่คือแบบมาถึงปุ๊บขับปุ๊บเสร็จเย็นนั้นขึ้นเครื่องบินกลับเลยเขาจะไม่มีแบบประเภทแบบมานอนเล่นอยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ที่คุยกันอยู่ก็คือมันก็อาจจะเป็นจริงได้แล้วเป็นความภูมิใจของผมก็คือถ้าเขาสามารถที่จะบินมาแล้วมาขับรถคันนี้แข่งในเมืองไทยนั่นคือสิ่งที่ผมจะรู้สึกว่ามันใช่อ่ะเพราะว่าเราทำขึ้นมาแล้วเจ้าของสำนักมาใช้รถเราแล้วก็แข่งในประเทศไทยพี่หวงโน้ตฮาวไหมคือโน้ตฮาวจริงๆผมต้องยอมรับว่าไม่ใช่การขับนะทำสิ่งสร้างรถก่อนโน้ตฮาวสร้างรถเนี่ยผมก็ต้องพูดตรงๆว่าเขาไว้ใจผมให้โน้ตฮาวมาที่ผมก็มีหน้าที่ต้องรักษาและปกปิดโน้ตฮาวของเขาให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนแรกเลยเราก็เตรียมถ่ายนู่นถ่ายนี่ลง Instagram อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็เขียนไปถามเขาก็บอกว่าอะไรที่มันเป็นโน้ตฮาวของเขาก็อย่าลงนิดหน่อยIP เขานิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายผมคิดว่าถ้ารถคันนี้ได้สร้างในเมืองไทยโดยมือคนไทยต่อให้ได้บลูพรินท์ได้เทคนิคอะไรมาจากเมืองนอกก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการยกระดับช่างไทยเรื่องความรู้เรื่องการกระทำเรื่องความมั่นใจว่าไม่ใช่ว่าเขาบอกกันมานะอันนี้คือทำจริงใช้จริงมีคนเรียกว่าทำรีเสิร์ชมาจากเมืองนอกแล้วผมคิดว่ามันก็เป็น contribution ของพี่ให้กับวงการแรลลี่ไทยนะพวก knowledge พวกนี้เชื่อสิสุดท้ายมันก็ลีกออกไปถูกแต่คงไม่มีใครเอาป๊อปมาทำอีกแล้วล่ะก็ไม่แน่แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรถที่ขับสนุกมากนี่ไงแคนดิเดตอยู่ข้างมันเป็นรถที่ขับสนุกมากแล้วก็มันท้าทายมากต้องอย่าลืมว่ารถแข่งคลาสสิกสมัยนี้ทุกคันมี power ถูกไหมครับแต่คันนี้ไม่มี power เบรกก็ไม่มีหม้อลมเพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะเรียกได้ว่าเราก็มีแฮนดิแคปเมื่อเปรียบเทียบกับรถคลาสสิกคันอื่นๆแต่ว่าถ้าผมตั้งใจที่จะไปแอฟริกาจริงๆผมก็ต้องไปท่านี้แล้วผมต้องฝึกตัวเองให้ขับรถท่านี้ให้ได้ครับได้เลยครับพี่หนูวันนี้ได้ความรู้เยอะมากแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาดูคันนี้เพราะว่าช่องผมเป็นช่องเดียวที่ทำคันนี้ใช่แล้วก็เห็นตั้งแต่วันที่เปิดตัวเห็นตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีกพี่เห็นตั้งแต่ที่ช่างพี่จะนอนร้องไห้แล้วว่าไม่ทันจนไปแข่งจนเห็นความยากลำบากเห็นการต่อสู้เห็นการพัฒนามาจนถึงวันนี้เนี่ยแล้วก็เป็นรถที่ได้รับ recognition จากทั้งไทยและต่างชาติอย่างเต็มที่ก็อันนี้คือคันเดียวในไทยแน่ๆอยู่แล้วล่ะแต่คันเดียวใน Southeast Asia ป่ะพี่น่าจะครับน่าจะใช่ไหมแต่ว่าเป็นคันเดียวที่ทำนอกโรงงานทัตทิวเมืองไทยมีหลายอย่างนะครับมี RWB คันแรกนอกญี่ปุ่นนะครับทำให้เปิดโลกให้นาไก่ออกมานอกประเทศพี่หนูก็ไปลากคนอังกฤษออกมานอกประเทศอีกคนนึงอีกนะครับเป็นรถนอกโรงงานใช่เพราะผมเห็นโรงงานเขาใหญ่มากแล้วก็แบบใช่คือเขาจริงๆแล้วมันเป็น bonded warehouse รถจะอยู่ที่นั่นได้2 ปีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะส่งรถไปทำเสร็จ1 ปีแล้วก็ไปแข่งแอฟริกาแล้วเสร็จแล้วก็จะกลับเข้ามาก็จะมาต่ออายุได้แล้วเขาก็จะเก็บรถคือส่วนใหญ่รถแข่งทัตทิวจะอยู่ที่ทัตทิวนะครับจะไม่ค่อยมีรถแข่งทัตทิวออกมาอยู่นอกทัตทิวหรือเซอร์วิสโดยคนนอกเพราะฉะนั้นการที่เขาแชร์โน้ตฮาวมาให้ผมเนี่ยผมก็เรียกได้ว่าเขาต้องให้ความไว้ใจกับเรามากพอสมควรคนที่ไม่อินเรื่องปอร์เช่หนักๆเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วทัตทิวเนี่ยเทียบเท่าทีมโรงงานนะใช่ครับคือเหมือนโปรไดฟ์เหมือนอะไรคือนี่กำลังบอกว่ารถโปรไดฟ์ของซูบารุแต่ไม่ได้อยู่ในโรงงานโปรไดฟ์ออกมาอยู่ในเมืองไทยอยู่ในการาจไม่บอกว่าที่ไหนเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยแล้วก็เซอร์วิสโดยช่างคนไทยโดยได้รับการอัพรูฟและโน้ตฮาวจากทัตทิวคือทีมโรงงานแล้วในความที่คุณอู๋พูดถึงโปรไดฟ์ริชาร์ดทัตทิว
ก็คือเอนจิเนียร์ของ Polite คอลินแมคเลย์นะครับแล้วก็ริชาร์ดทัตทิวก็แข่งให้ทีมโปรไดฟ์เวิลด์แรลลี่แต่เข้าที่ 22 นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกได้ว่านั่นคือสมัยเขาเด็กๆเพราะฉะนั้นเขาก็เติบโตมาจากรถแรลลี่ขับสี่คือเหมือนแมนไทเรซซิ่งเนี่ยเป็นเซอร์กิตของปอร์เช่ใช่ทัตทิวจริงๆก็คือแรลลี่คลาสสิกของปอร์เช่นั่นแหละถูกต้องครับอาจจะยังไม่ได้มีพาร์ทเนอร์ชิพเกิดขึ้นกันแต่ว่าเป็นที่รู้กันว่านี่คือใช่เบอร์หนึ่งแล้วก็คุณพ่อเขาคุณฟรานซิสทัตทิวก็ช่วยทำรถปี 1983 ที่ไปที่โรงงานไปแข่งและชนะเพราะฉะนั้นเขาอยู่กันมานานครับระหว่างทัตทิวกับโรงงานปอร์เช่เป็น relationship ที่เรียกว่าเข้าเส้นอ่ะใช่ครับวันนี้ขอบคุณพี่หนูมากนะครับที่ขอบคุณครับพี่อู๋พามาดูรถแล้วก็ให้ความรู้ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผมคนที่อินปอร์เช่หนักๆหลายๆคนคงตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับผมด้วยเพราะว่าคันนี้ช่องเราทำตั้งแต่ที่เปิดตัวที่ดัชเฟนนะครับมี EP นั้นมี EP ที่พี่ไปแข่งครั้งแรกมี EP ที่แข่งเสร็จแล้วริชาร์ดทัตทิวมาเทสรถมาปรับรถจนมันกลายเป็นวันนี้เป็น full spec ทัตทิวครับเยี่ยมมากเลยพี่ก็สำหรับคนที่สนใจรถ Porsche Rally Classic เนี่ยผมคิดว่ารถคันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างที่ให้ผู้คนเข้ามาอยู่ในวงการแรลลี่มากขึ้นนะครับก็ทัตทิวคันเดียวในประเทศไทยแน่ๆครับคันเดียวในเซาท์อีสต์เอเชียน่าจะเป็นอย่างนั้นโซฟาโซฟูดเป็นทัตทิวที่ทำโดยคนไทยอันนี้แหละพี่ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามผลงานผมในปีนี้และปีต่อๆไปด้วยนะครับเราก็จะไป cover ไปเรื่อยๆนะครับคันนี้ขอบคุณมากครับพี่หนูขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ